สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้ำมาเต็มหลังคาหน้าบ้านแต่ว่ามันไม่เข้าบ้านพี่หรอกตืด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 เดี๋ยวเราไปเที่ยวแคคลองไปแล่วันน้ำแคคลองผันพืชกันบ้างนะคะเขื่อนหน้าบ้านน้ำยางแรงนะคะเขาลุงนิดพอแล้วลุงนิดบอกลุงนิดไปเอากับขั้วเกลือได้ให้น้องนิดยกเป็นปลาแค่ลุงได้ค่ะ ที่เรียนลุงจะให้นิดหัดยกเพื่อไปลองเลยบอกดูตะจับเพื่อตาใจอยากกับโอ้โมแม่ล่ะคะเพราะมันแม่จะต้องได้กินปลาดุก เดี๋ยวกลับไปแล้วยำ
รวมแบบไหนรวมบ้านแบบนี้ก็ ไม่อดตายเลยขอบคุณค่ะไอชีโร่นั่นเป็นยังไงนี่คือผลงาน